สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับหยกในชาแนลอีกแล้วนะคะวันนี้ก็แปลกหูแปลกตาไปอีกแล้วใช่ไหมคะทุกคน ใช่แล้วค่ะเพราะว่าตอนนี้นะคะหยกได้ย้ายกลับมาอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะคะทุกคนหยกไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆจะพอเดาได้กันหรือเปล่าแต่ว่าหยกนะคะแต่งงานแล้วค่ะแล้วก็มีนิวจอร์นี่เกิดขึ้นเนาะซึ่งทำให้หยกต้องย้ายประเทศอีกรอบนึงเพราะฉะนั้นที่มาเลก็จะไม่ตอบโจทย์หยกอีกต่อไปแล้วเนาะหยกก็เลยยื่นเรื่องลาออกแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีการย้ายประเทศนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปวิดีโออาจจะเป็นคลิปวิดีโอรองสุดท้ายที่จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับมาเลเซียของหยกนะคะเพราะว่าใต้คลิปวิดีโอนี้หยกจะให้เพื่อนๆคอมเมนต์ Q&A ที่เพื่อนๆอยากจะรู้เกี่ยวกับมาเลเซียแบบคอมเมนต์กันเข้ามาเลยนะคะมีเรื่องอยากจะถามอะไรที่แบบหยกยังไม่ได้ให้ข้อมูลไปหรือว่าเป็นการประกอบการตัดสินใจในการที่จะย้ายไปมาเลหรือว่าย้ายไปทำงานที่มาเลเซียนะคะก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมีคำถามเยอะไหมถ้ามันมีคำถามไม่มากคลิปหน้าก็อาจจะแบบเป็นสั้นๆเนาะแล้วหยกก็จะพยายามทยอยตอบให้นะคะซึ่งคลิปนั้นน่าจะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับท็อปปิกมาเลเซียของหยกเนาะเอาล่ะค่ะทุกคนหลังจากที่เกริ่นกันมาแล้วนะคะวันนี้เราไปเข้าสู่ท็อปปิกของเรากันเลยค่ะซึ่งท็อปปิกของเราวันนี้นะคะก็คือ15โอ้ยลิ้นพัน15 Fact about Malaysia นะคะก็คือ15ข้อเท็จจริงที่หลายๆคนอาจจะรู้หรือว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้สำหรับประเทศมาเลเซียนะคะมีอะไรกันบ้างไปฟังกันได้เลยค่ะซึ่งข้อมูลนี้นะคะเป็นข้อมูลที่ยกรวบรวมมาเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ ไปเริ่มกันที่ข้อแรกกันเลยค่ะข้อแรกนะคะมาเลเซียนะคะไม่ได้เป็นประเทศที่ศาสนาขนาดนั้นหยกจะอธิบายคำว่าศาสนาขนาดนั้นยังไงดีอย่างเช่นว่าบางประเทศที่เขาเป็นประเทศมุสลิมอะค่ะเขาก็จะห้ามไม่ให้นำหมูเข้าไปในประเทศห้ามไม่ให้ร้านอาหารมีส่วนผสมของหมูซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อห้ามร้ายแรงหรือว่าการที่ผู้หญิงต้องคุมหน้าแบบคุมหน้าอย่างเงี้ยทุกคนซึ่งประเทศมาเลเซียนะคะไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะทุกคนยังหาหมูกินได้นะคะการซื้อหมูในซูเปอร์มาร์เก็ตก็ยังคงมีอยู่ทุกคนสามารถซื้อหมูได้นะคะทุกคนไปกินร้านอาหารไปกินหมูกระทะหรือว่าไปกินร้านอาหารไทยที่มีคอหมูย่างก็ยังทำได้ค่ะสบายใจได้นะคะ แล้วก็การแต่งตัวนะคะทุกคนสามารถใส่สายเดี่ยวได้เพราะว่าเราไม่ใช่มุสลิมแล้วก็ที่นู่นนะคะเขาก็จะมีเชื้อชาติที่เป็นจีนมาเลซึ่งคนจีนมาเลเขาแต่งตัวโป๊กว่าเราเยอะเลย เพราะฉะนั้นก็ค่อนข้างสบายใจได้นะคะที่จะใส่ขาสั้นหรือว่าใส่สายเดี่ยวออกข้างนอกเนาะข้อ2นะคะจากที่หยกได้พูดไปข้างต้นเนาะว่าที่มาเลมันไม่ได้เป็นมุสลิมจ๋าเพราะว่ามีความหลากหลายทางเชื้อชาติใช่ไหมคะเขาจะมีแบบ3เชื้อชาติหลักๆก็คือ1คือมุสลิมที่เป็นชาวมุสลิมที่เป็นชาวพื้นเมืองของมาเล2ก็คือชาวจีนมาเลเซีย3ก็คือชาวอินเดียนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนสังเกตนะคะแต่ละ3เชื้อชาติตรงเนี้ยแต่ละ3เขาเรียกเลยดี3เชื้อชาติไหมนะตรงเนี้ยเขาก็จะพูดกันแตกต่างมาเลเซียเขาก็จะพูดภาษามาลายูภาษาบาฮันซาหรือว่าที่จีนนะคะเขาจะพูดภาษาจีนกันแล้วก็ของฝั่งอินเดียเขาก็จะพูดภาษาอินเดียนกันนะคะเพราะฉะนั้นทุกคนนะคะแทบจะ 90% ของประชากรมาเลเซียสามารถพูดภาษาอังกฤษได้บางทีเราเดินไปถามยามที่เป็นภาษาอังกฤษยามก็สามารถที่จะสื่อสารกับเรารู้เรื่องเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะถึงแม้ว่าทางมาเลค่ะเขาจะแบบสื่อสารกันเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าภาษาราชการของมาเลค่ะยังเป็นภาษามาเลเซียนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ต้องเป็นห่วงอีกนั่นแหละถึงแม้ว่าภาษาทางราชการจะเป็นภาษามาเลเซียแต่ว่าพวกแบบฟอร์มพวกgovernment พวกเว็บไซต์หรือว่าพนักงานต่างๆของทาง government นะคะของทางรัฐบาลก็สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เราสามารถขอแบบฟอร์มภาษาอังกฤษมากรอกในข้อมูลส่วนตัวที่จะใช้กับทาง government ได้นะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใช้ชีวิตง่ายมากๆข้อที่4นะคะสภาพอากาศของที่ประเทศมาเลเซียค่ะสภาพอากาศจะค่อนข้างใกล้เคียงกับภาคใต้ของบ้านเราก็คือส่วนใหญ่จะเป็นหน้าฝน
แล้วก็มีหน้าร้อนแล้วก็ไม่มีหน้าหนาวนะคะซึ่งก็คือใครอยากจะไปสัมผัสอากาศหนาวๆที่มาเลเซียก็คือพักก่อนไม่มีจ้า แล้วก็เพราะว่าฝนตกตลอดใช่ไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นน่ะหลายๆบ้านน่ะเขาก็จะมีเครื่องอบผ้านะคะทุกคนเพราะว่ามือผ้ามันไม่แห้ง เสียใจอะแต่ว่าแบบพอได้ใช้เครื่องอบผ้าแล้วก็ติดใจนะทุกคนแบบมีความคิดแล้วว่าถ้ากลับมาไทยอยากจะซื้อเครื่องอบผ้าที่บ้านฉันต้องมีเครื่องอบผ้าแต่พอแบบวันแรกที่มาถึงที่ไทยที่มากักตัวใช่ไหมคะทุกคนมาอยู่โรงแรมกักตัวซักผ้ามือตอนบ่ายเอาไปตากคือซักผ้ามือตอนบ่ายแล้วเอาไปตากทุกคนเข้าใจความเปียกใช่ไหมเพราะมันยังไม่ได้ปั่นตากตอนบ่ายตอนกลางคืนทุ่ม2 ทุ่มอ้าวเก็บผ้าได้แล้วโอ้โหแดดประเทศไทยประทับใจแดดประเทศไทยมากค่ะคือแบบว่าโปรเจกต์เครื่องอบผ้าที่จะซื้อก็พับไปก่อนแล้วกัน แดดประเทศไทยยังทำงานได้ดีอยู่เนาะแล้วก็ข้อต่อไปนะคะก็จะเป็นข้อที่5นะคะข้อที่5ก็คือว่ามาเลเซียนะคะวันหยุดวัน Public Holiday อะค่ะก็คือวันหยุดของทั้งประเทศมาเลเซียแต่ละรัฐจะหยุดไม่เหมือนกันนะคะซึ่งตอนแรกหยกไม่รู้หยกก็เข้าไปดูวันหยุดมาเลเซียแล้วเราก็แบบกัวลาลัมเปอร์หยุดอะไรเงี้ยแล้วก็ดูวันหยุดตามนั้นแต่จริงๆมันไม่ใช่นะคะทุกคนแต่ละรัฐของมาเลเซียค่ะทุกคนมันจะมีวันหยุดที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปเรียนหรือว่าการที่เราไปทำงานอยู่ที่รัฐไหนเราก็ควรจะเซิร์ชไปเลยว่า Public Holiday มาเลเซียกัวลาลัมเปอร์ Public Holiday มาเลเซียสลังงอ Public Holiday มาเลเซียพีนังอะไรประมาณเนี้ยซึ่งแต่ละรัฐมันจะมีวันหยุดไม่เหมือนกันนะคะทุกคนจากที่หยกบอกว่าวันหยุดของแต่ละเขาเรียกอะไรนะของแต่ละรัฐมันไม่เท่ากันแต่ว่าวันหยุดที่แบบมันจะเท่ากันก็คือจะมี3วันใหญ่ๆก็คืออันนี้หยกต้องเกริ่นก่อนว่าวันปีใหม่ของมาเลเซียนะคะหยุดวันปีใหม่แค่วันที่1 มกราคมวันเดียวค่ะ ไม่มี30ไม่มี2ไม่มี extend เพิ่มอะไรทั้งนั้น1 มกราคมวันเดียวค่ะแล้วหยกก็เลยอันนี้หยกคิดเองนะทุกคนว่าทำไมมันเป็นแบบนั้นเพราะว่า1ชาวมุสลิมเขาก็จะมีวันหยุดวันปีใหม่ของชาวมุสลิมก็คือวันรายอซึ่งอันเนี้ยทางรัฐบาลเขาก็มีหยุดให้อยู่แล้วประมาณ 2-3 วันแล้วทีนี้วันหยุดของชาวจีนก็คือตรุษจีนซึ่งรัฐบาลเขาก็หยุดก็ให้ 2-3 วันอีกแล้วชาวอินเดียเขาก็มามีวันปีใหม่ของเขาวันปีใหม่ของเขาก็คือวันดิปาวาลีเขาก็หยุด 2-3 วันอีกเพราะฉะนั้นทุกเชื้อชาติ3 เชื้อชาติใหญ่ๆนี้มีวันหยุดของตัวเองค่ะมีวันปีใหม่ของตัวเองวันปีใหม่สากลก็เลยได้หยุดแค่วันที่1 มกราอย่างเศร้าเลยนึกว่าจะไม่ได้ใช้ annual leave วันที่แบบวันปีใหม่ที่เป็นสากลแล้วสุดท้ายก็ได้ใช้อยู่ดีนะทุกคนถือว่าเป็นเรื่องราวแปลกใหม่แล้วกันเนาะแล้วก็มาที่ข้อที่7นะคะทุกคนโดยที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าชาวมุสลิมจะเป็นประชากรส่วนใหญ่ในประเทศมาเลเซียเพราะฉะนั้นมันก็จะมีช่วงหนึ่งที่เขาเรียกว่าช่วงรอมฎอนซึ่งช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ถือศีลอดของชาวมุสลิมนะคะทุกคนก็คือตั้งแต่พระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกชาวมุสลิมจะไม่สามารถกินดื่มอะไรได้เพื่อให้เข้าใจความลำบากของคนที่ไม่มีอาหารหรือว่าไม่มีน้ำดื่ม1 เดือนนั้นก็คือเขาไม่สามารถแม้กระทั่งกลืนน้ำลายได้ทุกคนก็คือชาวมุสลิมต้องบ้วนน้ำลายทิ้งก็คือตั้งแต่แบบพระอาทิตย์ขึ้นจนถึงพระอาทิตย์ตกเลยนะทุกคนซึ่งโดยปกติเขาก็จะกินข้าวตอนแบบเหมือนก่อนพระอาทิตย์จะขึ้นเขาก็กินข้าวแล้วก็กินข้าวทีนึงก็คือพระอาทิตย์ตกอะไรเงี้ยซึ่งทำให้บางบริษัทนะคะบางบริษัทอาจจะไม่ใช่ทุกบริษัทแต่ว่าส่วนมากเนาะเขาก็จะถามออปชันของชาวมุสลิมว่ายูจะพักเที่ยงยูอยากจะพักไหมหรือว่ายูไม่ต้องการพักเที่ยงยูต้องการที่จะนั่งทำงานไปยาวๆแล้วก็เลิกงานเร็ว1 ชั่วโมงซึ่งก็คือเหมือนปกติบริษัทอาจจะบอกว่ายูเข้าทำงาน9 โมงยูเลิก6 โมงนะแต่ว่าในช่วงรอมฎอนนะคะซึ่งเขาจะค่อนข้างเหนื่อยง่ายเนาะเพราะว่าไม่ได้กินทั้งน้ำแล้วก็ไม่ได้กินทั้งอาหารคนส่วนมากเขาจะเลือกทำงานยิงยาวตั้งแต่9 โมงไปจนถึง5 โมงเย็นแล้วเขาก็จะเลิกเร็วไป1 ชั่วโมงเพื่อที่จะเป็นเวลาพักผ่อนเท่าที่หยกรู้มานะคะโดยปกติก็คือเวลาที่เขาเลิก1 ชั่วโมงเนี่ยเขาก็จะไปช้อปปิ้งไปแบบท
ำอาหารเตรียมไว้สำหรับพอช่วงเวลาที่เขากินได้เขาถึงจะชิมแล้วก็ปรุงรสอีกครั้งหนึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะทุกคนข้อที่8นะคะซึ่งอันเนี้ยหยกคิดว่าน่าจะเป็นพอยต์เป็นความกังวลใจของคนไทย ที่ติดการล้างตูดมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกนะคะข้อที่8นะคะอันนี้เป็นข้อที่ดีมากๆก็คือที่มาเลนะคะมีที่ฉีดตูดด้วยนะคะทุกคนถึงแม้ว่าที่ฉีดตูดเขาจะแบบงงเอ๊ะงงเอ๊ะงงซึ่งที่ฉีดตูดของเขาอะทุกคนมันจะไม่ได้แบบเหมือนเวลาเราฉีดตูดใช่ไหมเราก็จะกดอะบางที่บางบ้านเขาก็กดตรงนี้ใช่ไหมเวลาเราจะต้องการปล่อยน้ำหรือว่าหยุดน้ำหรือว่าบางบ้านเขาก็จะกดอย่างนี้เพื่ออยากเปิดน้ำหรือปิดน้ำเขาก็จะกดอย่างนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าที่มาเลนะคะที่สาธารณะนะคะทุกคนมันจะเป็นสายขึ้นมาอย่างเงี้ยเป็นสายขึ้นมาแล้วก็เป็นหัวมันเลยทุกคนคือไม่มีเขาเรียกอะไรไม่มีด้ามจับให้เราฉีดตูดทุกคนมันเป็นแค่สายของมันทุกคนซึ่งมันไม่มีด้ามจับแล้วเขาเปิดปิดน้ำยังไงก็คือทุกคนต้องก้มไปทุกคนนึกออกใช่ไหมว่าเวลาห้องน้ำบ้านเรามันจะมีก๊อกที่สำหรับเราแบบสำหรับเราใช่ไหมสำหรับคนไทยอ่ะเราเอาไว้สำหรับการที่อุ๊ยน้ำแรงปรับน้ำให้มันเบาลงจะได้ไม่แสบตูดหรือว่าน้ำเบาไปไม่สะใจอยากปรับน้ำให้มันแรงขึ้นซึ่งอันเนี้ยในห้องน้ำสาธารณะของมาเลทุกคนอันเนี้ยมันคือที่เปิดปิดเว้ยเพราะว่าเขาอะมีแต่สายมาให้เรางงปะยิ่งอย่างว้ามากๆ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆหรือว่าประสบการณ์ดีๆแต่ว่าอย่างน้อยมีที่ฉีดตูดก็อุ่นใจแล้วแหละค่ะทุกคนตอนที่แบบยกพูดข้อ9อ่ะพอดีว่ากล้องอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเป็นหรืออะไรนะทุกคนเพราะว่าอันนี้มันเป็นกล้องใหม่ซึ่งนี่คือคลิปวิดีโอแรกที่ยกถ่ายด้วยกล้องนี้เนาะก็ไม่แน่ใจว่าเสียงภาพสีหรือว่าการมูฟเมนต์อะไรเงี้ยมันจะเป็นยังไงก็ทุกคนก็คอมเมนต์ติชมกันได้นะคะโอเคเรามาต่อที่ท็อปิกของเรานะคะก็คือข้อที่9ค่ะข้อที่9นะคะก็คือมาเลนะคะเป็นประเทศที่ส่งออกน้ำมันค่ะเพราะฉะนั้นน่ะน้ำมันที่มาเลจะถูกมากที่ทุกคนเคยได้ยินว่าแบบคนที่อยู่หาดใหญ่หรือว่าคนที่อยู่3จังหวัดชายแดนภาคใต้เขาขับรถยนต์กันไปเติมน้ำมันที่ประเทศมาเลเซียอยู่ว่ามันก็น่าจะมีความจริงอยู่บ้างนะเพราะว่าแบบน้ำมันถูกมากอะถูกจนถึงขนาดที่ว่าเราเห็นรถมอเตอร์ไซค์อะทุกคนไปเติมน้ำมัน1 ริงนะทุกคน1 ริงก็คือ 7.5 บาทโดยประมาณนะคะทุกคนอันนี้เรื่องปกติมากแล้วอยู่ก็เซอร์ไพรส์มากเฮ้ยเติมน้ำมัน1 ริง 7.5 บาทเติมน้ำมัน1 ริงได้ด้วยหรอก็คือเขาเติมกันเป็นเรื่องปกติเลยนะคะทุกคนคือแบบหูน้ำมันถูกงง แล้วก็ข้อ10นะคะข้อ10นอกจากน้ำมันจะถูกแล้วนะคะทุกคนรถเขาก็ถูกมากๆด้วยก็คือรถเขาอะมันถูกเพราะว่ามันก็จะมีแบรนด์แบบแบรนด์ญี่ปุ่นแบรนด์ยุโรปอะไรเงี้ยก็มีแต่ว่าที่มาเลเขาก็จะมีแบรนด์ของเขาเองซึ่งก็คือเหมือนแบรนด์โปรตอนแบรนด์โบโดวาอะไรเงี้ยซึ่งอันเนี้ยมันถูกมากรถคันหนึ่งอะทุกคนมีเงิน300,000ทุกคนซื้อได้แล้วนะคือ300,000 บาทซื้อรถยนต์ได้1 คันยกเคยถามเพื่อนร่วมงานที่เขาเป็นมาลีเนาะมันยกถามเขาประมาณว่ายูผ่อนรถเดือนละเท่าไหร่ก็คือผ่อนรถอะเดือนละ300 ริง3721อันนี้ตีคร่าวๆนะคน3721 2,100 บาทแล้วแมนเทนแนนหรือว่าค่าแบบภาษีค่าประกันรถค่าแบบที่เขาต่อกันก็คือปีหนึ่งไม่ถึง 1,000 ริง 1,000 ริงก็ประมาณ 7,500 บาทถูกไหมทุกคนถูกงงถูกจนแบบโหอยากให้เมืองไทยมีอะไรอย่างนี้บ้างข้อที่11นะคะยกไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะน้ำมันถูกหรือเปล่าแต่ว่าระบบขนส่งสาธารณะของเขาอะค่ะทุกคนพวกรถเมล์รถไฟรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยถูกมากเคยนั่งยาวๆเคยนั่งยาวแบบยาวมากๆแล้วก็เสียเงินประมาณ20 บาทแล้วก็งงว่าเขาคิดเงินเราถูกปะวะทำไมมันถูกจังวะ20 บาทเองเหรอ20 บาทนี่เรามาไกลได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรประมาณเนี้ยทุกคนคือแบบถูกมากแล้วก็แอร์เย็นมากๆก็คือแบบนั่งแล้วก็สบายทุกคนไม่ได้มีความรู้สึกว่าระบบขนส่งสาธารณะของเขาแย่แต่อย่างใดข้อที่12นะคะประเทศมาเลเซียนะคะแทบจะเป็นประเทศที่ไม่ใช้เงินสดเพราะว่าอะไรเขาจะมีแบบบัตร1 ใบทุกคนชื่อว่าบัตร Touch and Go Touch and Go เนี่ยก็คือคุณจะขึ้นทางหลวงคุณจะขึ้นรถเมล์คุณจะขึ้นรถไฟฟ้าคุณจะซื้อของซึ่งบางที่ซื้อของในที่นี้หมายถึงว่าเข้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตร้านสะดวกซื้อหรือว่า
เซเว่นอีเลฟเว่นหรือว่าร้านข้าวอะไรเงี้ยทุกที่มีรับรูดบัตรหมดนะคะทุกคนไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนจะรูดบัตรกันเก่งมากอาจจะเป็นบัตรเดบิตบัตร Touch and Go บัตรเครดิตอะไรเงี้ยก็คือเขาใช้กันเป็นเรื่องปกติมากๆซึ่งมันดีสำหรับหยกมากๆเลยนะที่แบบเหมือนหยกอะตอนนี้หยกยังไม่แม่นไอ้พวกเศษสตางค์ของเขาเรียกเขาไม่ได้เรียกเศษสตางค์สิแต่แบบเศษเซนของเขาว่าทุกคนที่มันเป็นแบบ7 จุดบลาบลาที่เราต้องจ่ายนะหยกยังนับเลขตรงนั้นไม่คล่องเลยนะทุกคนเพราะว่าแบบปกติก็คือแบบใช้บัตรซึ่งสะดวกสบายมากเลยค่ะข้อที่14นะคะ14เนื่องจากว่าที่มาเลเนี่ยมันมีแบบชายแดนส่วนหนึ่งที่เขาแบบอยู่ฝั่งใกล้กับสิงคโปร์คนที่เขาอยู่ตรงแถบนั้นนะคะทุกคนเขาจะเลือกการไปทำงานที่สิงคโปร์หางานย้ายไปอยู่ที่สิงคโปร์ทำงานที่นู่นมากกว่าที่จะเข้ามาทำงานในกัวลาลัมเปอร์คือทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะอารมณ์เหมือนแบบเด็กต่างจังหวัดต้องไปหางานทำในกรุงเทพแต่ว่าเด็กที่เขาอยู่แถบใกล้ๆกับสิงคโปร์เขาเลือกที่จะไปทำงานที่สิงคโปร์มากกว่าเพราะว่า1สิงคโปร์ใกล้บ้านเขา2สิงคโปร์รายได้ดีกว่าในกัวลาลัมเปอร์ซึ่งหนูก็แบบค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์เรื่องนี้เหมือนกันนะแบบเราก็ไปทำงานใกล้ๆมันก็ง่ายกว่านะหมายถึงว่าถ้าจะนั่งรถตั้งนานเพื่อที่จะเข้ากัวลาลัมเปอร์ก็สู้นั่งรถแป๊บเดียวไปทำงานที่สิงคโปร์ดีกว่ารายรับก็ดีกว่าด้วยใช่ไหมล่ะแล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่15ค่ะข้อที่15นะคะก็คือที่มาเลนะคะมีร้านต้มยำเยอะมากหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะว่าร้านต้มยำคืออะไรร้านต้มยำอะค่ะเหมือนร้านอาหารตามสั่งซึ่งมีต้มยำขายเวลาที่เราสั่งต้มยำเขาก็จะทำต้มยำมาให้เราถ้วยหนึ่งซึ่งต้มยำอันเนี้ยมันจะเป็นต้มยำที่เราไม่เคยกินในเมืองไทยซึ่งแต่ละร้านเขาก็จะมีสูตรร้านต้มยำแบบแตกต่างกันไปนะทุกคนว่าร้านไหนเขาแบบร้านนี้อยากจะใส่อันนี้ลงมาร้านนี้อยากจะใส่อันนี้ลงมาซึ่งก็คือแบบว่าเป็นการกินต้มยำที่แบบหลากหลายอะเนาะ หลากหลายในความเป็นไทยที่เราก็รู้ว่าอันนี้เขาก็เรียกว่าต้มยำได้เหมือนกันนะเนี่ยอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนแล้วก็สำหรับคนที่ได้ยินมาถึงตรงนี้แล้วตกใจไม่ต้องตกใจนะคะทุกคนร้านอาหารไทยที่เป็นไทยแท้ๆมันก็มีเยอะเหมือนกันก็นี่แหละค่ะทั้งหมด15ข้อที่หยกได้รวบรวมมาแต่จริงๆเมื่อกี้หยกเพิ่งคิดได้อีกข้อหนึ่งขอเป็นข้อแถมแล้วกันเนาะอันนี้เป็นข้อแถมแล้วกันเนื่องจากว่าที่หยกบอกนะว่า Touch and Go มันไปได้ทุกที่เวลาที่เราจ่ายค่าทางด่วนเราก็ใช้ Touch and Go ได้เหมือนกันนะคะทุกคนซึ่งที่หยกจะพูดถึงก็คือค่าทางด่วนที่เนี่ยถูกมากเหมือนแบบทางด่วนประมาณ1ริง2ริง3ริงทางด่วนที่แพงที่สุดที่หยกเคยจ่ายมาก็คือ100ริงคือไปไหนไปปีนังจ้าขับจากกัวลาลัมเปอร์ไปปีนังก็เลยเดินทางด่วนไป100ริงแต่ว่าก็คือถ้าแบบจากรัฐใกล้ๆกันที่แบบเคยจะจ่ายมาก็คือแบบไม่เกิน2ริง 2.5 ริงนี่ก็แบบถือว่าไกลแล้วนะเนี่ยเอาล่ะค่ะก็จบไปแล้วนะคะเกี่ยวกับ Fact about Malaysia นะถ้าทุกคนมีแฟกต์อะไรเพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็ลองคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะเผื่อข้อไหนยกพูดผิดพูดถูกเนาะจะได้แชร์กันถือว่าเป็นความรู้สำหรับคนที่เข้ามาดูในคลิปวิดีโอนี้ก็นี่แหละค่ะทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะหวังว่าinformation หรือว่าข้อมูลต่างๆที่หยกให้ไปสามารถประกอบการตัดสินใจสำหรับคนที่อยากจะ hashtag ย้ายประเทศได้ตัดสินใจกันง่ายขึ้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะทุกคนมี Q&A ก็พิมพ์มาได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หยกด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ